นี่ดูมันกั้นเป็นลอกเป็นลอกนะเรื่องหอยก็ว่าเรื่องหยานะไปเที่ยวทะเลเหนือที่เมืองซิลกันเจ้าเวสเตอร์แลนด์ซิลเจ้าติดเดนมาร์กเลยเด็กเจ้าออกทะเลไปทำน้อยจะเป็นเดนมาร์กเลยเจ้าน่ะนะโอ้ยไม่คนพูดไปอย่างโมโหนั่นน่ะน่ะของพูดคนนั้นนี่น่ะน่ะดอกไม้ขึ้นตามธรรมชาติดอกไม้ทะเลหรือว่าผมบนภูสงสัยขึ้นตามธรรมชาติมากกว่าเพราะมันมีบ้านคนแล้วแถวนี้มีแต่โคนนะพูดนะมันปลูกอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นดินเลนนะคะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงงัวอยู่แล้วนะ